ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องพนิชยนาวีตอนนี้ก็เป็นตอนที่72นะครับเรายังอยู่กับผมเฉลิมวุฒิท่านสุวรรณแล้วก็คุณนุ้ยอภิรดีจริยารังสีโรจน์แล้วก็อาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับซึ่งเราก็คุยกันต่อตอนที่แล้วเราก็ปูทางแล้วว่าสิ่งแวดล้อมทางทะเลนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะแล้วก็มีสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมทางทะเลเสียหายนะครับแล้วเราก็มาคุยกันในตอนสุดท้ายก็ไปแตะในเรื่องของอุตสาหกรรมพาณิชยนาวีว่าในมุมมองของอาจารย์แล้วมีผลกระทบอะไรยังไงนะครับเราก็จะมาต่อกันนะอาจารย์ครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละเราจะคุยกันต่อครับอาจารย์ครับว่าอย่างที่เราทราบก็คือว่าท่าเรือแหลมฉบังเกาะสีชังบริเวณนั้นเนี่ยจะมีเรือสินค้ามากที่สุดแล้วในประเทศไทยเพราะเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดและบางทีเกาะสีชังเนี่ยเรือไม่ได้เข้าไปเทียบท่าในแหลมฉบังก็ทิ้งสมอที่เกาะสีชังเพื่อทำสินค้าถ่ายเทสินค้าเพราะฉะนั้นอยากจะถามอาจารย์และมุมมองของอาจารย์ว่าไอการปฏิบัติงานของเรือสินค้าในละแวกนั้นมีผลกระทบต่อมลภาวะทางทะเลในบริเวณนั้นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคือจริงๆมันไม่เกี่ยวกับว่าเรือสินค้าอย่างเดียวมันเกี่ยวกับว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นแป้งมันที่ลอยกระเด็นเต็มเป็นเรื่องสินค้านะที่ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องของการขนส่งคือผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงถามว่ามีผลไหมก็คือมันลงน้ำเยอะๆมันก็มีผลนะฮะเรื่องแพลงก์ต้นบลูมเรื่องขี้ปลาวาฬเรื่องอะไรต่างๆเพราะมันเป็นแป้งมันมีอะไรต่างๆมันลงน้ำแต่ผมคือบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดมีผลก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เรือสินค้าไปเอาผ้ามุงผมก็ไม่รู้เขาจะทำได้ไหมว่าจะมีมาตรการมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมแต่ไอ้สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนแล้วก็เป็นเรื่องเป็นคดีความอยู่ก็คือเรื่องของเรือชนปะการังว้าวเกาะสีชังมีปะการังอยู่เยอะแยะนะฮะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะน้ำขุ่นยกตัวอย่างเช่นล่าสุดที่ปี 60 ที่เรือปานามาชนแนวปะการังที่เรือชักธงปานามาไปเกยตื้นแล้วชนที่เกาะล้านดอกไม้พวกกัปตันคงรู้จักดีว่าเกาะล้านดอกไม้อยู่ตรงไหนเป็นเกาะเล็กๆใกล้กับเกาะสีชังแล้วก็ทำให้ปะการังพังไปประมาณเกือบ2 ไร่เดิมทีเนี่ยการชนปะการังเราก็บอกโอ้โทษทีอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วไม่ยอมแล้วไม่ได้ฮะเรามีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งปะการังถือเป็นสัตว์คุ้มครองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการผิดกฎหมายหลายกระทงเช่นทำลายสัตว์คุ้มครองกฎหมายพรบใหม่นี่รุนแรงมากนะกัปตันพึงทราบนะครับเรื่องนี้นะครับแรงนะฮะถ้าเกิดไอ้คดีนี้มันคดีอาญาพอดีแล้วตอนนี้เราถึงตอนนั้นเนี่ยเลยแรงแค่ไหนนะฮะสัตว์คุ้มครองเนี่ยเท่ากับเสือดำนะถึงปะการังเท่ากับเสือดำปะการังก็ตามกฎหมายปะการังกับเสือดำเท่ากันนะครับเพราะเป็นสัตว์คุ้มครองเท่ากันแล้วก็พรบใหม่ที่ออกแล้วจะมีผลบังคับใช้สิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ปรับ1.5 ล้านประเมินราคากันใหม่แล้วตอนนี้ไม่ใช่คือนั่นอันนั้นฟ้องแพ่งของแนวปะการังฟ้องยังหลายคดีไม่มาคดีครับฟ้องแพ่งฟ้องแต่ละตัวกฎหมายคนละพรบด้วยมีหลายพรบให้เลือกเขาฟ้องทีนึง6-7 คดีครับเพราะฉะนั้นอย่างปะการังเนี่ยเรานับเป็นตรงนั้นอาจจะต้องนับเป็นก้อนว้าวถ้าเกิดเราบวกไปแล้วกันน่าจะก็มูลค่าเป็นก้อน500 ปีไหมฮะก็ชนก็ไล่หนึ่งมันอาจจะไปชนแล้วก็ออกมาไม่ได้เลยเกยตื้นฮะแล้วก็ไปทำลายจะชนออกได้ไม่ได้ก็ไม่ทราบเพราะปะการังตอนจบมันพังงานมันเสียหายเพราะฉะนั้นปะการังเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับกับตอนทั้งหลายรวมทั้งคนอื่นที่มันโคตรมันแรงมากถ้าเกิดเอากันจริงๆเนี่ยแรงสุดๆอาจารย์ครับแล้วมูลค่าที่เราประเมินกับตันชนเรือยนต์แนวหนหนึ่งไร่เนี่ยเหมือนกับตันเอาปืนกลไปยิงเสือดำ120 ตัวว้าวเห็นไหมครับจริงเพราะในแง่กฎหมายมันเท่ากันคือจะไปบอกแต่แง่กฎหมายเท่ากันแล้วพรบใหม่ออกมาแล้วถ้าเกิดเขาคิดปะการังเป็นก้อนต่อเฮดเพอร์เฮดเนี่ยมันจะเยอะมากเพราะทุกคนก็คงจะรู้ว่าแนวปะการังอันนึงมันมีปะการังกี่ก้อนอ่ะโอ้ยนอกจากนี้เนี่ยคดีอย่างนี้เนี่ยขึ้นคดีความแล้วคุณก็โดนฟ้องแพ่งเพราะคุณต้องไม่ได้ฟ้องแพ่งโดยต้องฟ้องชดใช้เพราะกรมทรัพยากรทางทะเลจะเป็นคนชดใช้คดีความต่างๆก็อยู่ที่ศาลเมืองชนผมก็เพิ่งไปขึ้นศาลมาประมาณเท่าไหร่อาจารย์ราคาที่ประเมินต่อไร่120 ล้านต่อไร่ไร่เกือบ2 ไร่เราก็ประเมินออกมาเป็นพื้น120 ล้านบาทเอาง่ายๆเป็นตารางเมตร40,000 กว่าบาทครับเพราะงั้นก็บวกไปแล้วก็น่าสนใจประเด็นนี้ใช้ไงก็แล้วแต่กัปตันเราทราบดีว่าไอ้เรื่องมลภาวะเนี่ยก่อนหน้านี้ไปไฮไลท์ที่น้ำมันนะอาจารย์บางประเทศหลายๆประเทศเนี่ยจะต้องซื้อประกันเพิ่มแล้วบางทีเสียหายกันเป็นหลักพันล้านหมื่นล้านบางทีมีการฟ้องร้องเคลมกัน5 ปี 10 ปีแล้วยังไม่จบ
ค่ะ เพราะชาวประมงที่เคยจับสัตว์ได้หรือเขาเลี้ยงเขามาเคลมเคสนี้ทั้งนั้นเลย ก็ ซึ่งนี่ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่เรียนด้านพาณิชยนาวี ค่ะ หรือคนทำงานด้านนี้นะครับบริหารเรืออะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องตระหนักมากๆเลย ค่ะ นะครับ ตระหนักก็ติดคุกอะฮะ ครับโดยเฉพาะเราไปทิ้งสมองอาจาร คือ ย์ แต่มันไม่ใช่สำนึกแล้ว ใช่ สมัยเราเด็ บัง ก คับ ๆกันเนี่ย เลย เราจะบอกสำนึกได้ ปลูก ก็ จิ ต้ ต องช่วยทะเล แต่ตอนนี้ไม่ตระหนักก็ติดคุกแล้วมันเป็น regulate เนี่ยผมบอกแล้วไงโลกเรามันเปลี่ยนไปหลายอย่างมันเป็น regulate เพราะงั้นถ้าเกิดคุณทำแล้วบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งใจทำแต่มันเกิดขึ้น มันเป็นอุบัติเหตุเรา ครับ พูดได้มันคงไม่มีใครตั้งใจเอาน้ำมันเททิ้งลงทะเล เราก็บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ปัญหาก็คือเขาไม่รับฟังหรอกมันเป็นอุบัติเหตุเขาถามว่าคุณมีการป้องกันความเสี่ยงเพียงพอไหม มีเจ้าหน้าที่เขาก็จะนั่งไล่เบี้ยคุณแล้วว่าอ้าวคุณ คุณ มี จัดการ ยาม ที่ เรือไหม ดีไหม คุณมี มี รู้ การ ไหม จัดการ คนต้นเรือเข้าถูกไหมคนเดินเรือถูกไหมอุปกรณ์ ครับ เราไล่ไปจนถึงแม้กระทั่งอุปกรณ์ GPS คุณทันสมัยไหม ครับ เครื่องไม้เครื่องมือในการ อัป เดิน เด เรื ต อ อัปเดตหรือเปล่า ช่วง ไล่ห เรา มด ต้องรู้ว่า พอเป็นคดีแล้วไล่หมดนะครับผมบอกไว้เลยนะฮะ ค่ะ และไอ้คนที่ไล่นี่ไม่ใช่เฉพาะศาลไทยนะฮะ ค่ะ ประกันเขาก็ไล่เองเพราะว่า ไล่ เขาเองเขาก็ไม่อยากจ่ายตังค์ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณในระบบของคุณเนี่ย ครับ มันมีอะไรพลาด มีระบบไม่เป็นไปตามมาตรฐาน มาตรฐานสักอันเดียว ประกันไม่ เนี่ย จ่าย ไม่จ่ายเขานี่ก็ ครับ ผม ซึ่ง ถึง ซึ่ง บอกว่า คุณนุ้ยนี่น่าสนใจระบบเนี้ย มันเกี่ยวกับ GMD assess คืออุปกรณ์เดินเรือแม้กระทั่งแผนที่การเดินเรือ ทุกอย่าง ว่ามีการแก้ไขถูกต้องไหม ทุกอย่าง มีรู้ไหมว่านี่เป็นเขตห้าม เขต ทิ้งสมอเขตห้ามเข้าอะไรต่างๆ พวกนั้นเนี่ย ค่ะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจริงๆ แล้วคนเรือเราเนี่ยก็ได้เรียนมาเช่นเดียวกันว่าให้ตระหนักมากๆนะ ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่ามีศัพท์คำหนึ่งเขาเรียกว่าความคงทนต่อทะเลหรือ seaworthiness เนี่ยเรื่องพวกนี้มันไปเข้าว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เกิด seaworthiness ประกันไม่จ่าย ใช่ แสดงว่าคุณไม่ได้บำรุงรักษาเรือที่ดี ใช่ อุปกรณ์เหล่านี้เช่นเดียวกันแผนที่ไม่ได้แก้อยู่ในข่ายนั้นหมดเลย ใช่ เมื่อประกันไม่จ่ายเนี่ยแต่เรามีระบบอีกระบบหนึงเรียก P&I Club ก็คือให้เจ้าของเรือลงขันกันเองนะมาอีกระบบหนึ่งเข้ามา แต่ถึงจะระบบไหนก็ตาม พอสมมติว่าเรือลำนี้ไปเสียค่าใช้จ่ายนี้แล้วปีต่อไปคุณเตรียมตัวได้เลยว่าเขาจะเก็บคุณในเรทที่สูงขึ้น แหม มาลงขัน แบบว่า ก็เหมือนขับรถ ค่ะ ประกัน เพราะงั้น ใช่ ผมตรงนี้ก็คือพยายามจะพูดให้เข้าใจว่าจริงๆเนี่ยลองไปศึกษาดีๆกฎหมายใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายต่อหลายอย่างเนี่ยมันมีปัญหาแล้วบางอย่างเนี่ยมันเป็นคดีอาญาครับ ครับ อันนี้สำ คื คั อ ญ ผม เลย รับประกันว่ากับประกันเนี่ยเขาไม่ติดคุกแทนคุณแน่นอน เขาจะใช้ด้านแพ่งอย่างเดียว รู้สึกจะไม่มีประกัน ไม่มี ติดคุก ด้านอาญามั มันคดีอาญาครับแล้วไม่ฟ้อง ประเด็น ไม่ได้ น่าสนใจอาจารย์ เพราะว่าไม่ฟ้องไม่คือไม่มีการประนีประนอมนะครับฟ้อ ครั ง บ ไม่ฟ้องไม่ได้กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมอุทยานสัตว์ป่าพันธุ์พืช2กรมเลยต้องฟ้องกรมสิ่งแวดล้อมกรมเพราะว่าไม่ฟ้องเมื่อไหร่โดน157 นั่นนะ เพราะฉะนั้นไม่มีการประนีประนอม นั่นครับ คุณเอาเรือชนกันเนี่ยคุณยังประนีประนอมกันได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม มันเป็นหน้าที่ต้องทำ ต้อง ต้องทำ ต้องทำ ปิด ถ้าเกิ ตา ด ข้างเดียวเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้อีกต่อไป เขาไม่ฟ้องโดน ต้ทำ 157เขาเองก็โดนอธิบดี ครับ ก็โดนปลัดก็โดนรัฐมนตรีก็โดนฟ้องส น่า วน สนใจ สวนหมดเพราะฉะนั้นประนีประนอมไม่ได้ สิ่งเดียวที่เราต้องทำให้ได้ก็คือบริหารความเสี่ยง ครับ เช็ค อย่าให้มันเกิดดีกว่า ซ้อมประจำเช็คประ ครับ จำ อย่าให้มัน ตรวจสอบ เกิ ป ด ระ ดีกว่า จำได้เกรดประจำ ครับ อันนั้น แล้วอาจารย์นั้นบางทีเนี่ยอย่างที่เราทราบหลายประเทศสมัยก่อนนะชดใช้เดี๋ยวนี้นะน้ำมันทำน้ำมันหงน้ำมันล้นนะ ค่ะ กับตันต้นกลติดคุกด้วย ก็ใช่สิถึงบอก ติดคุก แล้วเราก็ หลายประเทศติดคุก เราก็จะไปถึงระดับนั้น เดี๋ยวก็จะมีคนบอกให้ยทำไมสิงคโปร์ติดแล้วทำไมคนไทยไม่ติด นั่น เดี๋ยว มันก็จะ มัน ไป ต้อง อย่าง ไป นี้ เลย เพราะงั้นมาตรฐาน leverage ในนู่นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นก็เตรียมตัวไว้ตั้งแต่ตอนนี้ ครับ ผม เพราะฉะนั้นนี่ต้องตระหนักมากๆนะครับใครที่นำเรือเดินเรือนะแล้วก็ไปหลาย ๆ ที่ของโลกด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยต่อไปเนี่ยมันก็จะบังคับเหมือนกันทั่วโลกนะครับไม่ใช่ว่าสตริกสูงอยู่แค่บางแถบต่อไปก็เหมือนกัน เพราะโลกทะเลมันเชื่อมต่อกันหมดนะอาจารย์นะมันกระทบกันหมดเลย ประเด็นต่อไปอีกอันนึกอยากถามอาจารย์มากๆนี่ประเด็นใหญ่มากๆเลย เกี่ยวกับ คุณหนุ่ย คลองไทย คลองไทย ใช่ไหมคะ เรามีหลายๆ ฝ่ายที่พยายามที่บอกว่าเอ๊ะเราขุดคลองไทยดีไหมนะเราน่าจะได้ประโยชน์หลาย ๆ อย่างจากการขุดคลองไทยนะแต่ว่าการทำทุกอย่างการลงทุนทุกอย่างมันต้องมีต้นทุนด้านการเงิน และต้นทุนของทางด้านของสิ่งแวดล้อม ค่ะ ทีนี้ในส่วนของอาจารย์เองผมอยากจะขอรายละเอียดว่าอาจารย์คิดว่าเรามีต้นทุนอย่างไรที่ควรพิจารณามาก ๆ ของการขุดคลองไทยจากสิ่งแวดล้อม คือเราต้องเข้าใจนะฮะว่าทะเลเนี่ยมัน multi purpose ครับ มีการใช้ประโยชน์หลายด้าน ครับ ค่ะ ทะเลเดียวกันเนี่ย ครับ ค่ะ ทุกคนเราก็จะมองมุมมองที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเรา ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติชาวประมงเขาก็มอง ครับ ประมงพาณิชย์กับประมงพื้นบ้านเขาก็มองคน ครั ละ บ กลุ่มมองคนละมุมกันด้วยซ้ำ
ทั้งที่เป็นชาวประมงเหมือนกัน อืม คนเดินเรือก็มองในมุมของการขนส่งทางทะเลเดินเรือทางสมุทร ครับ คนท่องเที่ยวเขาก็มองในมุมของท่องเที่ยว ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยกลายมาเป็นว่าแล้วใครถูก ครับ ผลประโยชน์ใครควรจะมีความสำคัญมากกว่ากัน มันก็เลยต้องปรับมาในเรื่องของวิชาการและ ครับ การบริหารจัดการที่เหมาะสม ครับ ซึ่งมันก็มีอะไรต่างๆออกมาเช่นพรบผลประโยชน์แห่งชาติแห่งทางทะเลอะไรพวกนี้ ครับ เพื่อที่จะเอามาดูทุกอย่างเอามาดูแล้วมาชั่ง หลายมิติเลย หลายมิ เอา ติ มารวมกันแล้วก็ อย่าง มาดู ในกรณีของคลองไทยเนี่ยถ้าเกิ ครั ด บ เรื่องของเรือเนี่ยโอเคมาตรการมันตื้น ครับ มันแออัด อ่า เรือใหญ่ๆซุป ครับ เปอร์แทงเกอร์มัน เคย300,000เนี่ยไปลงล่าง ระบบนั้น ครับ เรือวนมาเพราะงั้นถ้าเกิดทางนี้มันสั้นกว่า ครับ แล้วก็บอกว่าโอเค แล้วเราก็มานั่งถามกันว่า คือแล้วเสร็จแล้วผมโดนถามเยอะมากขึ้นเวทีก็หลายคนแล้วมีปัญหากับสิ่งแวดล้อมไหมคือก่อนที่จะไปถึงคำถามว่ามีปัญหากับสิ่งแวดล้อมไหมเราต้องถามก่อนว่า แล้วมันมีปัญหาต่อการใช้ประโยชน์ทางทะเลอย่างอื่นหรือเปล่า เรากำลังจะขุดคลองในที่ที่มีการใช้ประโยชน์ทางทะเลร่วมกันหลายมุมมอง เรายังไม่ต้องมาถึงสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมนี่มันเป็นตอนจบเลย มันจะมี EIA มีอะไรไอ้นั่น ครับ เอาไว้แต่ไอ้ตอนที่ต้องเคลียร์ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นว่าคุณซัมตอนนี้เนี่ยมันส่งผลกระท ก บ ระทบอะไรบ้าง กับกิจการ ในยูนิตไหน อื่น บ้าง หรือเปล่า ครับ เกี่ยวข้องกับ ซึ่งไอ้ตรงมันบังเอิญว่าไอ้คลองไทยเนี่ยมันก็ทับลงไปตรงที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของทะเลไทย เรียกว่าเป็น ท่องเที่ยว จุดดำน้ แหล่งท่องเที่ยวไม่ใช่จุดดำน้ำอย่างเดียว เป็นค่ะ มันยิ่งกว่าจุดดำน้ อ่า ำมันก็คือเขาเรียกเกรเทอร์พังงาเกรเทอร์พังงาก็หมายถึง ค่ะ อ่าวพังงาภูเก็ตกระบี่แล้วก็ลงมาส่วนหนึ่งของตรังอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งรายได้การท่องเที่ยวสูงที่สุด ครับ ปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 500,000 ล้านนะ เกินด้วยครับ เออ ภูเก็ตนี่เดียวก็400,000 กว่า ครับ แล้วก็ถ้าเกิดรวมกระบี่ตอนนี้ก็100,000นะ อืม นะฮะแล้วก็รวมตรังนี่กำลังเข้ามาอ่าวพังงารวมพังงาเข้าไปอีกเนี่ย500,000นี่สบาย อืม ๆจะมากกว่าจะ ซึ่งเงินส่วนนี้ได้อยู่แล้วทุกปี ใช่ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นราย เกิ ได้ ดขึ้นอยู่แล้ว ชัดเจนกระทรวงท่องเที่ยวอันนี้ข้อมูลที่ผมพูดนี่ก็ข้อมูลกระทรวงท่องเที่ยวไม่ใช่ใครประเมิน ครับ กระทรวงเศรษฐกิจท่องเที่ยวเขา อาจารย์หมายความว่าเรา อยาก กำลังจะเอาเงินส่วนนี้มาเสี่ยงว่างั้น อยากดูข้อมูลพวกนี้ไปเชิญ ไปเปิดเว็บไซต์ของกระทรวงท่องเที่ยว ครับ เขามีให้เป๊ะๆเขาประเมินมาเป็นปีๆแล้วมันไม่ใช่แค่ไอ้500,000อยู่กับที่ มันหา500,000นี่มันเพิ่ม 10% ทุกปีด้วย มันเป็นไลฟ์ ค่ะ นะฮะ ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดมองในมุมของการท่องเที่ยวเขาผม ก็ ทำไมเราจะ ก็ต้องคิดมากขึ้น อันนั้นคือฝั่งเดียวนะ อ่า อีกฝั่งห อ่าวไท นึ่ง ย อีกฝั่งหนึ่งทะลุมาตรงนั้น มันก็จะมี ค่ะ หมู่เกาะสมุยอยู่ใกล้ๆ ใช่ อาจจะไม่ใช่ใกล้ๆแต่ก็ ครับ คือใกล้ๆ ครับ ค่ะ อันนั้นก็ปีละ นักท่องเที่ยวปีละ5 ล้านกว่าจะ6 ล้านแล้ว ครับ นะฮะ ครับ อันนั้นรายได้ก็แตะแสน ครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขุดเราก็ต้องมีมาตรการการจัดการที่ไม่ให้กระทบกับตรงนี้ให้มากที่สุด คือไม่กระทบนี่มันแปลว่าอะไร แปลว่าเหมือนกับว่าเราขุดแล้วเนี่ยจากการขุดจากการเดินเรือเนี่ยไปกระทบกับสิ่งแวดล้อมกับการท่องเที่ยวให้น้อยที่สุด ทำยัง ทำ ไง ได้ไหมอาจารย์ คำว่าไม่กระทบเนี่ยคือการท่องเที่ยวเรามีปัญหาตั้งแต่สมัยโรงไฟฟ้าภาคใต้นะ อืม คือ ค่ะ คือการกระทบนี่แปลว่าอะไรการกระทบสมมติว่าผมมีรีสอ นั ร์ ก ท ท่องเที่ยวไม่มา รีสอร์ทอยู่เยอะแยะทำสปาทำ ครั กา บ รท่องเที่ยวไฮเอ็นเป็น อืม สปาเป็นนั่นนะเสร็จแล้วนักท่องเที่ยวมองดูทะเลโล่งๆแล้วอยู่ดีๆมีเรือซุปเปอร์แทงเกอร์ จำนวนนักท่องเที่ยวลดอะไรเนี่ยกระทบ 300,000 ตันวิ่งมาเนี่ย อืม แล้วคุณจะสามารถทำอิมเมจของซุปเปอร์ไฮเอ็นได้ไหม อืม คือมัน ก็น่าคิด มันกระทบตั้งแต่มันวิ่งผ่านแล้ว วิวเปลี่ยน ข้าใจไหม วิวเปลี่ยน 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 วิวเปลี่ยนนี่คนละโลกเลยนะฮะถ้าเกิด วิ ไป วเปลี่ยน คุยกับการท่องเที่ยวเนี่ยเรื่องภาพลักษณ์เรื่อง ครับ แบรนดิ้ง ครับ แบรนดิ้งของการท่องเที่ยวนี่เขาใช้เงินลงทุนมหา บางที ศาล ไปนั่งอยากจะ ถ้เกิดคุณกระทบ สงบ เนี่ยคุณจะยินดีจ่ายให้การท่องเที่ยวปีละ30,000 ล้าน เพื่อที่แลกเปลี่ยนกับการทำแบรนดิ้งไฮเอ็นไม่ได้ไหมเพราะว่า เห็น มี ภาพ เรือ อาจารย์ ซุปเปอร์แทงเกอร์วิ่งผ่าน เห็นภาพ คือเพราะงั้นตรงนี้ต้องเคลียร์กันให้ชัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการท่องเที่ยวเขาบอกว่าเขาก็อยู่ดีๆได้ตังค์ทำรีสอร์ทอยู่ได้ตังค์อยู่แล้วสบายๆอยู่แล้ว อืม แล้วทำไมเขาต้องมาเสี่ยงกับสิ่งที่ ยังไม่ วันหนึ่ง รู้นะ ซูเปอร์แทงเกอร์คว่ำขึ้นมา ยังไม่รู้ เรือที่ไหนก็จบ ก็ ได้ คือ จบ อาจจะไม่เกิดแต่มีความเสี่ยงซ่อนอยู่อะว่างั้นน่ะ ก็คือความเสี่ยงในที่นี้ก็คือเรือขนาดเมื่อไม่หลายกี่ปีก่อนเรือสำราญที่อิตาลีก็คว่ำน้ำมันก็เกิดเจิง ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นยังเป็นเรือสำราญนะครับ เรือซูเปอร์แทงเกอร์ก็ชนกันประจำ ครับ เรือ ครับ ขนถ่านหินที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาก็เพิ่งเงินเพราะงั้นโอกาสมันเกิด แต่พอมันเกิดเสร็จแล้วใครใช้อะ อืม สมมุติถ้าเกิดน้ำมันเฉพาะแค่เกาะเสม็ดน้ำมัน50 ตันนี่ก็ ตอนนั้น ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ใช่ ถ้าเกิด ใช่ สมมุติลงไปผมไม่ได้เอามากหรอกเอาไปแค่ 5,000 ตัน10,000 ตันนี่ก็ แล้วใครจะเป็นคนชดมีประกันที่ไหนจะชดใช้เงิน500,000 ล้าน
อืม เพราะฉะนั้น ก็ล้มละลายกันไป เนี่ย แต่ผลกระทบก็คือเกิดขึ้นกับประเทศไทยแน่นอน ประเทศไทย ไม่ ค่ะ ก็คือผลกระทบมันเกิดขึ้นก็คือผมไม่ได้บอกให้ความว่าจะทำดีไม่ทำดี ครับ แล้วผมก็มันจะบอกว่า มันจะกระทบอะไรบ้าง คุณชั่งน้ำหนักอย่างไร อืม ถ้าเกิดคุณอยากทำคุณก็ต้องมานั่งชั่งให้หมด คุณต้องคุยไม่ยังไม่ต้องมานั่งคุยเรื่องสิ่งแวดล้อมไปคุยกับคนที่เขาใช้กิจการอื่น ว่ากระทบปัจจุบัน ให้จ ก่อน แล้วว่าให้เขาเคลียร์ว่าเขายินดียินยอมให้มีการใช้ในอนาคตเกิดขึ้น ซึ่งเขาก็บอกว่าประเทศไทยได้รายได้ผ่านไหนผ่านคลองไปไหนคลองเข้ารัฐบาล ขณะที่กิจการเขาเจ๊งเข้าใจไหม ค่ะ อันนี้ แล้วก็รายได้เนี่ยแล้ว การ ถ้าก เกิด ระจายรายได้ การกระจายรายได้นี่การท่องเที่ยวมันก ท่ ระ อง จาย เที่ยว มาก สุ ที่ ด สุ ย ด อด อยู่ นะ แล้ว ทุกหมู่บ้านเนี่ยเข้าไป ใช่ ครับ แล้วถ้าเกิดปัญหาหรือเกิด Impact อะไรขึ้นเนี่ยมันต่อคนกลุ่มมาก เราไม่ได้วัดเป็นจำนวนเงินที่ว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ รัฐบาลจะได้เงินเท่าไหร่ จะกระทบกับคนกลุ่มมาก เพราะว่าปัญหาสำคัญที่สุดของรัฐบาลก็คือตอนนี้ก็คือการกระจายรายได้ ครับ รัฐบาลจะได้เงินภาษีไปเยอะ อืม ก็ต้องเอาเงินภาษีเหล่านั้นเนี่ยไป ค่ะ กลับมาแก้ไขปัญหากระจายรายได้ ค่ะ ขณะที่ถ้าเกิดปัญหาขึ้นเท่ากับเราปิดผลลัพธ์ เข้าใจไหมปัญหาเพราะงั้นตรงนั้นเนี่ยไป น่า เคลียร์ คิ ต ด รงนั้น เลย ก่อน ประเด็นนี้น่าคิด ไปเคลียร์ตรงนั้นอย่าเพิ่งมานั่งถามว่าสิ่งแวดล้อมมันมีผลกระทบ ก็คือ ไม่มีผลกระทบ เออ ทะเลไม่ใช่ของใครของคนหนึ่ง เรียกว่าไม่ต้องแบบไอ้เรื่องที่แบบสัตว์น้ำจากฝั่ง อย่า อ่าวไทยอันดา ไป มัน เคลียร์ นี่ ไปเคลียร์กัน ไปเคลียร์ตรงนั้น ไปเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเรื่องนั้น ค่ะ จะมาคุยกันเรื่องต่อ เออ เมื่อชาวนักท่องเที่ยวไปทำสำรวจ questionnaire แล้ว ตกลง นักท่องเที่ยว แล้ว ผู้ประกอบการนักเที่ยวประมาณล้านคนที่นั่นตกลงกันสักไม่ต้องเอาให้ ค่ะ ชนะ Brexit ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย ในมุมมองของอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญอาจารย์ สมมติว่าเขาทำเนี่ยไอ้น้ำมันต่อกันเนี่ยมันมีผลกระทบต่อระบบนิเวศไหม ทุกอย่างในโลกนี้มันแก้ไขได้ อ๋อ ถ้าเกิดคุณลงทุน เออ ถ้าเกิดคุณจะทำปานามาก็ได้ อ๋อทำเป็นล็อกกั้นไว้นะฮะ กั้นหรือ กั้น ทำอะไรก็ว่าไป คือจัดการได้ แต่บางอย่าง จัดการ มัน ได้ แก้ไขไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นจะทำไงให้เหลือ 300,000 ตันที่วิ่งผ่านเกาะลันตา invisible โดยที่นักท่องเที่ยวไม่เห็น ถ้าเกิดทำได้ผมก็ยินดีนะฮะผมก็ไม่ได้ว่าเล น่าย สนใจฮะเห็นไหมคุณนุ้ยหลายมุมนะ ค่ะ ถ้าเกิด ใช่ เราไปคุยกับทางสังคม ค่ะ หลายๆคนน่ะ ค่ะ เขาจะมุ่งไปที่สิ่งแวดล้อมไปตรงนั้นนะ ค่ะ กระทบ คือมันเขาหากินอยู่ตรงนั้น เข้าใจสิว่าเขาได้รายได้อยู่ตรงนั้น คุณกำลังจะเอารายได้ เอาภาษีของรัฐที่ได้เข้ารัฐบาลในอนาคต ค่ะ ไปวัดกับเงินที่เขาได้ทุกวันจากการท่องเที่ยวที่เข้ารีสอร์ทเขาวันนั้นเนี่ย ได้แน่นอน ให้ตายเขาก็ไม่เอา ใช่ ผมบอกให้เลย ค่ะ ไงนี่ เสี่ยงสูงนะเพราะงั้นน่ะ ค่ะ อย่างเงี้ยผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมซื้อวิทยาลัยทั้งอันเนี่ย ผมจะทำมันเป็นซุปเปอร์ศูนย์การค้าเนี่ยเอาไหม ก็น่าคิดนะอาจารย์ มันก็เห็นอยู่หรือไม่ ค่ะ ผมอีกอย่างผมบอกว่าห่วงขยะใช่เหรองั้นเดี๋ยวผมสร้างโรงเผาขยะข้างวิทยาลัย นั่นน่ะ ประโยชน์เกิดขึ้นไง เห็นภาพไหมอาจารย์เห็นภาพว่ากระทบโดยตรง เพาะงั้น เลย ผมไม่พูดเรื่องนี้ไปเคลียร์กับคนที่ใช้ในพื้นที่ให้เขาโอเคให้หมด แล้วค่อยมาคุยกันเรื่อง เรื่องสิ่งแวดล้อมอ่ะเรื่อง impact ซึ่ง ก่อนนะ เข้าใจว่ายังอยู่ในระหว่างการเคลียร์อยู่ใช่ไหมช่วงนี้ยังไม่จบครับยังอีกยาวครับอีกยาว ยาวนาน จริงๆ แล้วเราพูด ใช่ไหมคะ อาจารย์นะเราพอไปค้นดูตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นะยาวมาเลยพูดมา คือ คลองปากคลองไทยเลื่อนมา ผมทราบดีผมดูมาตั้งแต่ไม่รู้กี่ล้านหนแล้วผมคือทราบดีว่าซิทูเอชันต่างกันมันต่างกันไปเรื่อย ค่ะ ๆอันในอดีตอาจจะถ้าเกิดตอนสมัยนั้นขุดมาปุ๊บเวลาเปลี่ยน 50 ปี ละ 60 ปี ค่ะ ขุดมาตอนนั้นยังไม่มีการท่องเที่ยวเอาขุด ค่ะ เลยสบาย ค่ะ ได้ผลประโยชน์มากกว่า แต่ตอนนี้มีคนเป็นล้าน โจทย์ยากขึ้น อาศัยอยู่ตรงนั้นไม่งั้นคุณก็ไปเคลียร์กับคนล้านคนที่จบก่อนผมไม่ โจทย์จะยากขึ้นเรื่อยๆนะอาจารย์นะตรงนี้นะ จะไปเคลียร์กันให้ได้นะครับผมไม่รู้ มีหลายมิติ ผมไม่ได้อยู่แถวนั้น โอเค ถ้าเกิดคนแถวนั้นเขาโอเคหมด โรงแรม 400,000 ห้องในภูเก็ตพังงากระบี่โอเคหมดก็โอเค โอ้ได้ข้อมูลเยอะแยะ คุณนุ้ยสุดท้ายเนี่ยจะให้ขอรายละเอียดขอความคิด อยา ข ก อง ให้ อา อา จา จาร ร ย์ ย์ฝากถึงน้องๆนักเรียนพาณิชยนาวี หรือ ว่าจะเป็นคน เกี่ยว เรืออ ม ใช่ไหมคะ เรียกว่าเป็นคนที่ เรื่ ใช้ องสิ่งแวดล้อม คือจริง ๆ อย่างแรกเนี่ยน้องๆเนี่ยฝากเนี่ยก็คือเรียนถูกแล้ว ดู requirement ความต้องการสูงมากงั้นน้องเรียนไอ้เนี่ยพี่เชื่อว่าถูกแล้วยังไงน้องจบไปน้องมีงานแน่ อันนี้สำคัญ อันที่สองก็คือน้องต้องเข้าใจนิดนึงว่าน้องเป็นคนทะเลพี่เรียกคนที่ทำงานเกี่ยวกับทะเลทั้งหมดว่าทะเลนะฮะ ค่ะ รวมทั้งพี่ๆทุกคนพี่ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่เราเป็นแนวหน้า ที่สิ่งที่เราจะฝากก็คือเหมือนกับคราวที่ก่อนนะเราเป็นแนวหน้า เพราะฉะนั้นการปฏิบัติตนทุกอย่างของเรา เช่นกัปตันออกนอกแล้วหมดแล้วไม่ใช่เวลาที่ทำงานแล้ว แต่กัปตันไปตกปลาในเขตอุทยานอย่างเงี้ยกัปตันก็โดน
เหมือนจับเสือดำเหมือนกันนะ เหมือนเนี่ยก็คือคุณเสร็จแล้วก็คือถ้าเกิดคนที่อยู่กับทะเลยังทำอย่างนี้ ครับ ถ้าเกิดคุณทิ้งขยะลงจากเรือ ถ้าเกิดเรือคุณไปจอดแล้วคุณเอาเรือเล็กเข้าไปตกปลาตามเขตเกาะซึ่งเขาห้ามตกนะฮะถ้าเกิดตรงไหนตกได้ก็ว่าไปไม่ว่ากันนั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าเกิดคุณเดินถือถุงพลาสติกเยอะแยะอะไรมากมายใช้แก้วน้ำใช้ทิ้ง เป็น โยน กับตันต้นกลเดินห้างนี่ไม่ใช่ว่าถือ รวมทั้งนักเรียนที่เรียนเกี่ยวกับทะเลทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยมันกลายเป็นคล้ายๆกับว่าสังคมยุคนี้เนี่ยมันเป็นสังคม24 hour ค่ะ แล้วสื่อสารทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวให้สมกับที่เป็นคนที่ทำมาหากินกับทะเล คนทะเล ไอ้ตรงนี้เนี่ยจริง ค่ะ ๆเป็นวิชาที่คุณจะต้องใส่ไปเป็นวิชาแรกของการทำงานเกี่ยวกับทะเลทั้งหมดเลยด้วยคือวิ สิ่งแว ชา ดล้อม ว่าไม่ใช่วิชาสิ่งแวดล้อม Man ความรับผิดชอบ วิชาวิชาเขาเรียกว่าวิชาทำมาหากินกับทะเลเนี่ย working with the sea เนี่ยคุณจะต้องมีจริยธรรม Man and the Sea นะ มันเป็นจริยธรรม มันเป็นข้อปฏิบัติ มันมีการเห็นคุณค่า มันเป็นการที่กระทำตนในฐานะแนวหน้า ครับ ที่จะ ครับ ดูแล ครับ รักษามหาสมุทร ซึ่งอันนี้เนี่ย คนที่ทำงานกับทะเลทุกคนเนี่ยต้องมีมากกว่า มากกว่าทั่วไป ใช่ เพราะเราเป็น แง่อยู่แล้วก็เราหากินกับทะเลแล้วถ้าเกิด ใช่ เรายังทำตัวอย่างนี้อีกแล้วคนอื่นเราจะ จะ ไป ไป บอก คาดหวัง ให้คนออฟฟิศในคนอะไรแต่อะไรมาช่วยกันนะไม่ได้ อนาคตทะเลอยู่ที่ไหนถ้าคนทะเลไม่ช่วยกัน ใช่ นะ มันชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะ ครับ นั้นอันนี้ โอ้ เนี่ย ขอบคุณ เป็น อาจารย์มากเลยครับ ที่สำญที่สุดนะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดทะเลมันเจ๊งหมดเนี่ย เราก็ไม่รู้ไปเดินเรือที่ไหน ปัญหาขยะทะเลเนี่ยเดินไปอีกหน่อยเจอแหเจออวน เจอ 50 เมตรก็ไป ครับ พันโค้มก็ไปเรือก็ เรี ติ ย ด บร้อย มันก็เจ๊ง ครับ อยู่ดี เหมือน ทุกอย่างมันก็กลับมาหาในเรื่องของการขนส่งกับอะไรต่ออะไร โอ้ ของเรา เสียดายคุณนุ้ยเวลาเรามีจำกัดนะ ค่ะ เวลา2 ตอนได้อะไรเยอะแยะเลย ขอบพระคุณอาจารย์มาก ขอบพระคุณอาจารย์ ใช่ค่ะ นะครับเรา2 ตอนนี้ถือว่าเราพูดถึงสิ่งแวดล้อม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดสร้างความตระหนักว่าเราคนทะเลเราคนเรือ เราต้องรักทะเลรักเรือให้เป็นตัวอย่าง แล้วการรักก็ต้องไม่ใช่ว่ารักกันแค่คำพูดอย่างเดียว ต้องปฏิบัติให้เห็นด้วยนะครับทั้งครอบครัวคนเรือคนทะเล และกระจายจากตัวเราเองให้สู่สังคมมากขึ้นนะครับผมมีการบ้านที่อาจารย์บอกว่าสถานศึกษาทางด้านของพาณิชยนาวีต้องทำตัวเป็นตัวอย่างนะกลับไปนะเรามีอยู่แล้วโครงการปัจจุบันนี้ แต่เราจะทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะก่อนหน้านี้เราจะไปดำน้ำเก็บขยะกัน แต่ว่าบางทีเราก็ลืมในเรื่องของการลดพลาสติกนะเราตรงนี้ต้องมาดูกันนะครับแล้วก็ผมขอบคุณอาจารย์มากที่เปิดบ้านนะครับ ครับ วันนี้ ดีครับ มาคุยกันแบบ ขอบคุณครับ สบายๆนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นะท่านก็ถือว่าเป็นลูกหลานของนายกรัฐมนตรีคนที่ 8 ของเรานะครับท่านถวัน นามสกุลผมเนี่ยมันชัดที่สุดแล้ว หลวงธรรมรงนาวาสวัส ตำร ดิ์ งนาวาสวัสดิ์ก็คือดูแลรักษาเรือเพราะนาวาแปลว่านา ครับ ก็คือ ซึ่ง มันก็ตรงที่สุดแล้ว จริงๆผมควรจะเปิดวิทยาลัยผมรู้แล้ว ดังด้านนี้ครับ อาจารย์ เชิญครับอาจารย์โอเค ค่ะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สำหรับท่านผู้ชม แล้วก็ ค่ะ คุณนุ้ยเราต้องลาไปก่อนอาจารย์นะครับ ใช่ค่ะ สวัสดีขอบคุณ สวัสดี อาจารย์ ครับ สวัสดีครับ ส ส วั วั ส ส ดี ดี ค ค รั รับ บ ค่ะ